วัสดีค่ะพีโอนี่พิมพ์นะคะวันนี้ใครอยากกินอาหารเหลาในราคาเบาๆแค่กล่องละ60 บาทอย่าพลาดค่ะอ่าได้ลองอาหารเหลานะคะชื่อร้านตั้งใจอยู่ที่ถนนสุริวงศ์แต่ปกติแล้วเนี่ยพิมพ์อะจะกินที่สาขาเยาวราชแต่ว่าช่วงเนี้ยที่มีโควิดอะไรเงี้ยถ้าอยากจะ Delivery อย่างเงี้ยค่ะก็ให้ไปรับที่สาขาสุริวงศ์ซึ่งตอนนี้เขาก็มีโปรถึงสิ้นเดือนมิถุนายนนะคะว่าถ้าเป็นอาหารกล่องที่มีอยู่9อย่างเนี่ยที่อยู่ตรงนี้นะคะน่ากินไหมบอกว่าถ้ามีอยู่9อย่างเนี่ย60 บาทเท่านั้นส่วนอันเนี้ยเป็นของเอ็กซ์ตร้าที่สั่งมาเพิ่มเดี๋ยวจะเปิดให้ดูว่าคืออะไรบ้างค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เมนูแรกนะคะเป็นปอเปี๊ยะค่ะกรอบมากเลยค่ะเป็นปอเปี๊ยะไส้กุ้งนะคะกุ้งดีเด้งๆนะคะแล้วก็มีใส่วุ้นเส้นมีใส่น่าจะกระหล่ำนะคะรสชาติก็เป็นแบบ traditional ร้านอาหารจีนแต้จิ๋วนะคะบางคนสงสัยว่าร้านแต้จิ๋วกับอาหารที่กินที่ฮ่องกงต่างกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยจริงๆก็ต้องบอกว่าต่างกันค่ะเพราะว่าอาหารฮ่องกงอ่ะจะเป็นอาหารกวางตุ้งพวกแบบติ่มซำหมูอบบะหมี่เกี๊ยวน้ำอะไรเงี้ยค่ะมันจะเป็นอาหารสไตล์กวางตุ้งส่วนอาหารสไตล์แต้จิ๋วมันก็จะเป็นอาหารเหลาแบบที่คนไทยส่วนมากได้กินนะคะเพราะว่าคนแต้จิ๋วส่วนมากก็จะอพยพมาอยู่ที่ไทยซะเยอะอะไรเงี้ยตัวพิมเองก็เป็นคนมีเชื้อสายจีนแต้จิ๋วเหมือนกันอะไรเงี้ยก็จะกินอาหารแบบนี้มาตั้งแต่เด็กๆเวลาแบบอากงมีวันเกิดแซ่ยิดต่างๆอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเรียกโต๊ะมาทำที่ว่าเหมือนเมื่อก่อนอะเราก็กินร้านกวงเม้งที่มันอยู่ตรงพระราม4อะค่ะแต่ว่าเหมือนตอนหลังอะเขาปิดเขาย้ายไปที่อื่นแล้วมันก็ไกลอะไรเงี้ยก็เลยต้องหาร้านอื่นกินซึ่งป๊าเนี่ยก็บอกว่าร้านตั้งใจอยู่อะก็อร่อยเป็นร้านแบบออริจินอลเหมือนกันก็เลยได้ไปกินที่เยาวราชนะคะก็อร่อยเหมือนเดิมค่ะอาจจะแบบมีความแตกต่างเรื่องรสชาติตามตำรับของแต่ละร้านบ้างแต่ว่าโดยรวมก็อร่อยค่ะเดี๋ยวมาเมนูที่2นะคะเป็นเกี๊ยวกุ้งคือจริงๆร้านเนี้ยเขาก็ให้น้ำจิ้มอะไรอย่างงี้มาด้วยนะแต่ว่าถ้าเราแกะออกมาทุกอย่าง มันก็จะล้นจอนะคะมันก็จะมีน้ำจิ้มบ๊วยเตี๋ยน้ำจิ้มอะไรอย่างเงี้ยมีให้หมดเลยอันนี้ก็กุ้งเด้งอยู่แล้วจริงๆไส้มันคล้ายๆกันแต่อันนี้อาจจะแบบกุ้งเพียวๆมากกว่าปอเปี๊ยะเมื่อกี้นะคะเพราะเค็มๆกรอบๆนี่ทิ้งไว้นานแล้วตากแอร์ก็ยังแบบกรอบเลยนะคะเนี่ยพวกเนี้ยก็60 บาทหมดเลยทั้งเกี๊ยวทั้งปอเปี๊ยะแล้วก็ข้าวที่เป็นกล่องๆเล็กๆเนี่ยนะคะ60 บาทหมดเลยเดี๋ยวมาลองเส้นหมี่ซีอิ๊วผัดซีอิ๊วหมูเมนูเบสิกอร่อยเลยค่ะเป็นผัดซีอิ๊วที่ไม่ค่อยหวานปกติเดี๋ยวนี้เวลาไปกินร้านตามสั่งสั่งผัดซีอิ๊วเราก็จะชอบหวานกันไม่ชอบเลยเนี่ยจริงๆผัดซีอิ๊วมันควรจะแบบมีความกลมกล่อมถ้าหวานก็แบบหวานนิดๆอะไรเงี้ยผักคะน้าก็โอเคนะคะไม่แก่แบบแข็งๆอย่างนั้นดีส่วนอันนี้เป็นหมี่ผัดฮ่องกงก็จะมีแฮมมีเห็ดหอมมีไก่แล้วก็ผัดกับถั่วงอกแล้วก็กุ้ยช่ายขาวมันก็เหมือนผัดหมี่ซั่วค่ะที่เรากินกันตอนตรุษจีนที่เป็นเส้นขาวๆเล็กๆแต่อันนี้ก็จะมีเครื่องเคราวหน่อยแบบว่ามีเนื้อมีหนังมีแฮมมีไก่อะไรเงี้ยอันนี้ก็อร่อยนะคะปกติถ้าไปกินในเหลาค่ะเขาก็จะเสิร์ฟเป็นจานใหญ่ๆแล้วเราก็กินด้วยกันแต่ช่วงนี้มีโควิดเนาะเขาก็คงไม่ให้เรากินแบบเป็นโต๊ะจีนทั้งครอบครัวอะไรเงี้ยสั่งอย่างนี้มากินก็สะดวกดีเหมือนกันส่วนอันนี้นะคะเป็นกุ้งอบวุ้นเส้นเมนูโปรดของพิมพ์นะคะกุ้งอบวุ้นเส้นจริงๆคนที่ทำอร่อยที่สุดคือใครรู้ไหมคื
คือพ่อค่ะ เวลาไปหัวหินอย่างเงี้ยมันจะชอบมีตลาดสดนะคะตลาดชัดชัยอ่ะพ่อก็จะชอบไปซื้อกุ้งมาเป็นแบบกุ้งตัวใหญ่ๆอะไรเงี้ยแล้วพ่อก็จะทำกุ้งอบวุ้นเส้นให้กินกุ้งมันก็จะแบบสดเด้งแล้วก็จริงๆปรุงรสแบบถ้าแบบบ้านๆก็ใส่แค่กระเทียมแล้วก็ขิงแล้วก็ซอสหอยนางรมอะค่ะก็อร่อยแล้วแต่ว่าถ้าสูตรแบบออริจินอลจริงๆอะกุ้งอบวุ้นเส้นอะจะต้องใส่เป็นสมุนไพรจีนด้วยรู้สึกจะเรียกว่าชวงเจียค่ะมันจะเป็นเม็ดกลมๆใหญ่ๆสีดำเหมือนพริกไทยเขาก็จะใส่มาในถุงแบบถุงตะข่ายที่เอาไว้แบบต้มยาจีนอย่างนั้นนะคะก็จะใส่ลงไปอบด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าแบบร้านไหนออริจินอลจริงๆอ่ะข้างล่างเวลาอบหม้อดินอ่ะเขาก็จะใส่มันหมูลงไปข้างล่างแล้วก็ใส่แบบพวกเครื่องเทศข่าไม่ใช่ค่ะขิงแล้วก็ชงเจียแล้วก็แบบเส้นซอสอะไรเงี้ยค่ะแล้วเขาก็อบจนมันแบบสุกอย่างนั้นก็คือจะออริจินอลถ้าอย่างของร้านตั้งใจอยู่เนี่ยก็จะเป็นแบบออริจินอลคือมันจะมีกลิ่นแบบเครื่องเทศหอมๆโอนออกมาด้วยโอเคอาหารเส้นหมดแล้วเดี๋ยวมาลองอาหารที่เป็นแบบข้าวผัดง่ายๆนะคะอันนี้นะคะเป็นข้าวหมูฮ่องกงหน้าตาเหมือนหมูกระเทียมเหมือนกันนะ แต่ว่ามีผัดใส่แบบใส่พริกเหลืองแล้วก็ใส่พริกเผ็ดสีแดงมาด้วยมากับข้าวไข่ดาวนะคะไม่ต้องกลัวว่าจะไม่อิ่มมันคือหมูกระเทียมพริกไทย ใช่เลยรสชาติที่คุ้นเคยแค่แบบว่าอันเนี้ยแต่แบบกระเทียมจัดมากแล้วก็พริกไทยจัดมากพริกไทยที่เห็นมานี่คือเป็นเม็ดเลยค่ะแล้วก็ถัดไปนะคะเมนูเบสิกข้าวกะเพรไข่ดาวนะคะก็มีเส้นกะเพราแล้วก็มีตัวใบกะเพรามาให้ด้วยหมูก็หั่นชิ้นมาปกติไม่มีอะไรก็อร่อยสมเป็นเราอะค่ะก็มีรสใบกะเพรามีพริกมีกระเทียมอะไรเงี้ยรสจัดจ้านอยู่ใช้ได้ส่วนอันนี้เป็นข้าวผัดกุนเชียงซึ่งปกติอะพิมจะไม่กินกุนเชียงเพราะว่ามันหวานเดี๋ยวเรามาลองดูโอเคข้าวผัดที่ดีคือข้าวผัดที่ผัดแล้วแบบหอมกลิ่นคั่วกระทะค่ะมันจะไม่ใช่แบบข้าวแฉะมันจะเป็นแบบข้าวแห้งๆล้วนๆที่ผัดจนแบบมีความแห้งทั่วถึงกันนะมันจะไม่ใช่ข้าวแฉะซึ่งอันนี้ก็สมเป็นร้านอาหารจีนนะคะอาหารเบสิกของร้านอาหารจีนก็คือข้าวผัดถ้าเวลาไปกินโต๊ะจีนอะพวกแบบมีผัดข้าวผัดอะไรเงี้ยก็จะเป็นอะไรที่ขาดไม่ได้ในตอนแบบเมนูหลังๆเพื่อแบบให้เราอิ่มนะคะอันนี้ก็รสชาติกลมกล่อมค่ะออกเค็มๆแล้วก็กุนเชียงก็ไม่ได้หวานมากโอเคกินได้ไม่งั้นบางเจ้าเดี๋ยวนี้กุนเชียงซื้อมาแล้วก็แบบหวานจ่อยก็กินไม่ได้ค่ะส่วนอันสุดท้ายนะคะที่60 บาทของวันนี้ก็คือข้าวผัดปลาเค็มมีใส่แปะก๊วยมาด้วยซึ่งแปะก๊วยเนี่ยคนจีนชอบมากโดยเฉพาะแบบคนที่มีอายุหน่อยอะไรเงี้ยเพราะเขาบอกว่ากินแล้วจะบำรุงสมองพ่อก็จะชอบกินอากงก็จะชอบกินแปะก๊วยมากๆเวลาแบบกินโต๊ะจีนเสร็จของหวานก็จะเป็นแบบโอ้นี่แปะก๊วยมันก็จะเป็นเผือกกวนแล้วก็จะเป็นแปะก๊วยนะคะข้าวผัดปลาเค็มก็ดีค่ะมันก็เป็นข้าวผัดใส่คะน้าแล้วก็ใส่ปลาเค็มหั่นละเอียดอะค่ะไม่ได้ใส่เยอะมากมันจะเค็มแล้วก็มีแปะกล้วยตัดหวานนิดๆอะไรเงี้ยค่ะกำลังดีโอเวอร์ออลคือแบบให้สัก9 คะแนนเต็ม 10อีก1 คะแนนก็คือเผื่อไว้ ไว้ฟอร์มนะคะอันนี้คือหมดแล้ว9 เมนูที่60 บาทซื้อได้จนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนนะคะที่สาขาสุริตั้งใจอยู่สาขาสุริวงศ์ส่วนอันนี้ของโปรดก็คือออดส่วนค่ะซื้อมาเพิ่มในราคา500 บาทลงทุนนะคะออดส่วนก็เหมือน
ก็เป็นหอยนางรมอะค่ะผัดกับไข่แล้วก็แป้งแบบเหนียวแล้วก็ใส่พวกใส่ผักใส่ต้นหอมใส่กระเทียมอะไรเงี้ยค่ะบางร้านอ่ะชอบเข้าใจผิดว่าแบบส่วนกับหอยทอดคือสิ่งเดียวกันจริงๆแล้วคือผิดนะคะส่วนและหอยทอดไม่ใช่สิ่งเดียวกันนะคะหอยทอดเนี่ยมันก็คือการแบบทอดแป้งอ่ะจนมันกรอบแล้วก็อาจจะเอาไปโปะกับตัวถั่วงอกอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าส่วนอ่ะที่พิมกินมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะทุกครั้งที่ไปแบบเชงเม้งอะค่ะจะชอบไปกินร้านใต้ฮีอันนี้ก็บอกรายแทงอีกร้านหนึ่งเผื่อจะไปสำรวจนะคะที่ชลบุรีมันอยู่ตรงใกล้ๆจตุจักรชลบุรีอะค่ะอันนั้นอะก็เป็นร้านส่วนที่อร่อยส่วนที่ดีเป็นยังไงก็คือมีอย่างแรกคือหอยสดและสะอาดนะคะหอยนางรมถ้ากินไม่สะอาดก็คือแบบจุดๆเลยนะแล้วก็ไข่กับแป้งอะค่ะจะต้องยังนิ่มๆอยู่ไม่ใช่แบบเป็นก้อนกลมๆหรือว่าแห้งจนแบบกลายเป็นหอยทอดแบบนั้นมันจะต้องมีความแบบคลุกคลิกอยู่อะค่ะใครไม่อยากไปถึงชนส่วนร้านนี้ก็ดีมากนะคะมีความแบบนิ่มๆกลมกล่อมอะไรเงี้ยค่ะเค็มอ่อนๆโอเคเลยแบบคือถ้าใครแบบอยากกินอาหารเหลาแต่ว่าแบบไม่มีเวลาไปสั่งมากินที่บ้านอะไรเงี้ยราคาก็ถ้าเอาเมนูแค่นี้นะไม่รวมอันนี้นะก็ราคาไม่แรงค่ะ60 บาทแต่ถ้าแบบอยากกินอย่างอื่นอะไรเงี้ยที่ร้านเขาก็ยังมีขายในราคาปกติก็ไปซื้อเขาได้นะคะช่วยกันนะโอเคก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะแหวกแนวจากคลิปแรกมากเลยคลิปแรกเป็นแบบบิวตี้นะคะคลิปที่2เป็นแบบมานั่งกินให้ดูนะคะกินโชว์นะคะ ASMR หวังว่าจะชอบนะคะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ใครอยากมีคอมเมนต์อะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์